นี่กวดนั่นเอ็นพญาท่าเด้อเฝ้าท่าว่ามาท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอได้เก็บไปปวดเอามาท่าเมียมีแห้งไปง่ายมาง่ายไปง่ายคล่องแคล่วเบียกงานเบียกงูได้สบายก็ดีเนี่ยท่าเอ็นพญานี่ท่าก็เย้แล้วจ่อยดีที่ล่ะใครอยากท่าใครว่าอยากมีแห้งมีขาแข็งแรงว่าสื่อมาท่าเด้อมันดีหรอนี่เอ็นพญา